เฉวงเรือโบราณเป็นผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ OTOP ที่มีชื่อเสียงผ่านการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ระดับ5ดาวและเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดจุดเริ่มต้นที่มาทำเรือนะครับเกิดจากแรงบันดาลใจที่ตอนสมัยเราเด็กๆนะครับเราไม่มีโอกาสที่จะมีของเล่นกับเขานะครับก็เลยคิดว่าสักวันหนึ่งนะครับเราก็จะทำของเล่นเป็นของตัวเองมีความโดดเด่นจากการใช้ภูมิปัญญามารังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าเฉวงเรือโบราณผลิตเรือจากพิมพ์เขียวของเรือของเขาจริงๆนะครับโดยย่อสัดส่วนลงมานะครับย่อสเกลลงมาลำเท่าไหร่แล้วแต่เราก็ย่อลงมาให้เหลือประมาณไซส์ที่เราต้องการนะครับความเหมือนของสัดส่วนเราจะย่อตามสเกลจริงๆนะครับเรือต้นแบบเป็นอย่างไรนะครับเฉวงเรือโบราณก็จะผลิตตามต้นแบบนั้นออกมาก็จะเหมือนต้นแบบจริงๆเป๊ะๆตรงนั้นเขาจึงเรียกว่าเหมือนของจริงครับเฉวงเรือโบราณผลิตเรือแต่ละลำนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ10วันถึง15วันแล้วแต่รูปแบบยากง่ายนะครับในการผลิตของเราก็จะแบ่งแผนกไปเช่นแผนกตัดไม้แผนกขึ้นลอกแผนกกึ่งไม้แผนกขึ้นลำเราก็จะแบ่งการผลิตเป็นแผนกไปเมื่อผลิตเสร็จเรียบร้อยของแต่ละแผนกเราก็จะมารวบรวมไว้ตรงศูนย์กลางเพื่อที่จะขึ้นโครงสร้างเก็บโครงสร้างให้เรียบร้อยเพื่อทำการส่งมอบอีกทีครับเฉวงเรือโบราณทำธุรกิจตัวนี้มา21 ปีนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวลุ่มลุกคลุกคลานมาตามยุคตามสมัยนะครับช่วงแรกๆนะครับจะทำเรือเป็นเรือลำเล็กนะครับก็จะเจาะตลาดแค่ในประเทศนะครับเป็นระดับของฐานะปานกลางพอมาช่วงหลังๆผมเห็นว่าเรือโบราณนะครับสามารถที่จะทำไซส์ใหญ่ได้แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้เป็นธุรกิจที่มันส่งออกได้นะครับก็เลยเริ่มทำส่งออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณสัก10 ปีให้หลังนี้มาก็เริ่มทำส่งออกโดยผมจะมีคู่ค้าธุรกิจนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการค้าขายทางต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมปัจจุบัน 60% ของการผลิตจะส่งออกไปใน3ประเทศหลักได้แก่ประเทศอังกฤษสวีเดนและออสเตรเลียทำการส่งออกไปมาทางประเทศทางส่วนมากไปทางยุโรปเหตุผลเพราะว่าทางโซนยุโรปเขาจะมีเรือของเขาที่เป็นเรือที่มีความสวยงามมากอย่างเช่นทางโซนอังกฤษนะครับโซนทางสวีเดนอเมริกาเยอรมันเป็นต้นนะครับเหตุผลที่โซนนั้นนิยมที่จะสั่งซื้อเรือของผมเพราะว่าอย่างประเทศอังกฤษก็เป็นเจ้าตำรับของเรือรบอยู่แล้วทางสวีเดนก็เป็นเจ้าตำรับของเรือสมัยโบราณสัก300-400 ปีที่แล้วนะครับเขาส่วนมากก็จะสั่งเรือของเขาอย่างเช่นทางสวีเดนก็จะสั่งเรือวาซาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของประเทศสวีเดนเลยทีเดียวนะครับเหตุผลที่เขาสั่งเฉวงเรือโบราณเพราะสเกลสัดส่วนรูปแบบเรือของเราจะเหมือนของจริงทั้งโซนเอเชียก็จะมีทางมาเลเซียและประเทศจีนนะครับเพราะว่าทางประเทศจีนเขาจะนิยมเกี่ยวกับเรื่องสับเผาจีนนะครับทางเราจะผลิตเรือที่ตามประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศไปของจีนก็จะมีพวกเจิ้งเหอเรือเจิ้งเหอนะครับเรือหงฝูอะไรเงี้ยที่เป็นเรือประวัติศาสตร์ของเขานะครับเราก็จะส่งในโซนเอเชียก็มีเป็นพวกจีนมาเลเซียก็สักส่วนใหญ่ครับปรัชญาในการที่จะดำรงธุรกิจได้ก็คือ 1. อย่าทำสิ่งง่ายอย่าหวังสิ่งทำเงินคำว่าอย่าทำสิ่งง่ายหมายถึงว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ทำขึ้นมาได้ง่ายๆเราทำออกตลาดแค่วันเดียวสักพักก็จะมีการก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบในสิ่งที่เราทำนั่นคือปรัชญาว่าอย่าทำสิ่งง่ายอย่าหวังสิ่งทำเงินหมายถึงว่าธุรกิจใดๆก็แล้วแต่เมื่อทำธุรกิจออกมาปุ๊บนะครับทำยอดเยอะมากเลยทุกคนก็ต้องมุ่งมาสายนี้ว่าธุรกิจตัวนี้ทุกคนก็จะมุ่งมาทำอย่างเช่นสมัยจตุคามนะครับทุกคนก็จะมุ่งมาทำจตุคามจะทำให้ธุรกิจตรงนี้นะมีคู่แข่งเยอะและก็จะไม่ยั่งยืนนะครับผมเลยถือคติว่าอย่าทำสิ่งง่ายนะครับอย่าหวังสิ่งทำเงินนะครับนี่คือปรัชญาของผม